าฟังนิทานกันแล้ววัวกับควายในสมัยเดิมนั้นเป็นพี่น้องกันควายเป็นพี่ส่วนวัวนั้นเป็นน้องเดิมทีควายนั้นมีฟันทั้งข้างบนและข้างล่างอย่างงดงามส่วนวัวนั้นไม่มีฟันบนในสมัยนั้นมีม้าตัวหนึ่งเป็นนักร้องนักเต้นเป็นตัวตลกชอบเร่ร่อนแสดงให้สัตว์ตัวอื่นดูการแสดงของตนอยู่เสมอและปรากฏว่ามีสัตว์ต่างๆนิยมมาดูม้าร้องเพลงอย่างมากมายสัตว์ตัวใดได้ไปดูต้องหัวเราะกันชนิดเหงือกแห้งเลยทีเดียวเพราะม้าแสดงตลกขนองได้เก่งมากคราวหนึ่งม้านกร้องตัวนี้ได้มาแสดงที่ตำบลของวัวและควายอยู่วัวนั้นยังหนุ่มก็อยากจะไปเที่ยวดูม้าร้องเพลงเพราะเคยได้ยินชื่อเสียงของม้ามานานแล้วแต่ก็ยังนึกอายอยู่ว่าถ้าไปดูแล้วเกิดกลั้นหัวเราะไม่อยู่ก็จะอายเขาเปล่าๆเพราะว่าฟันแถวบนของตัวเองนั้นไม่มีเจ้าหัวเราะได้ไม่สง่างามอยากดูม้าเต้นระบำก็อยากดูกลัวอายเขาก็กลัวในที่สุดจึงตัดสินใจออกปากขอยืมฟันของควายซึ่งเจ้าควายนั้นก็แก่แล้วไม่อยากจะไปไหนชอบเอาแต่นอนเกลือกคนเล่นเย็นๆสบายใจทางฝ่ายควายก็ใจดียอมให้ยืมฟันไปเรื่องเป็นทางที่วัวคิดม้าร้องเพลงตลกและทำท่าทางขำมากเจ้าวัวอดหัวเราะไม่ได้เลยปล่อยเสียงหัวเราะออกมาอย่างเต็มที่ฝ่ายม้าพอเหลือบมาเห็นฟันบนของวัวสวยงามก็ชักชอบใจอยากจะได้ขึ้นมาทันทีมันจึงได้เหยาะย่างเดินเข้ามาหาวัวพอเข้ามาอยู่ข้างๆเจ้าม้าเลยได้พูดเปรยๆออกไปว่าเท่าที่แสดงไปนั้นน่ะมันก็ยังไม่ถึงขนาดนั้นหรอกข้าว่ามันยังไม่ค่อยโอเคเท่าไรเลยเพราะว่าเพลงที่ร้องก็ร้องไม่เพราะทั้งนี้เนี่ยนะอาจจะเป็นเพราะว่าฉันไม่มีฟันบนก็ได้ถ้าหากว่าท่านวัวอยากจะฟังเพลงที่เรียกว่าคลาสสิกจริงๆล่ะก็ท่านอย่าหาว่าอย่างงู้นอย่างนี้เลยนะฉันขอยืมฟันบนท่านใส่สักเดี๋ยวนึงจะได้ไหมล่ะรับรองเลยว่าท่านน่ะจะได้ฟังเพลงที่มีทีเด็ดอย่างแน่นอนเจ้าวัวนั้นก็หูเบาใจเบาเมื่อได้ยินคำพูดของม้าเช่นนั้นก็หลงลมไม่ได้คิดว่าม้ามาเล่นตลกกับตนถอดฟันบนที่ขอยืมจากควายให้กับม้าไปเมื่อม้ารับเอามาใส่แล้วก็ลองร้องเพลงดูทำท่าทางตลกต่อไปอีกทุกคนนั้นต่างชื่นชอบพอเห็นพวกสัตว์ที่มาดูหัวเราะกันจนตัวงอมาก็ไม่รอช้าโกยแนวหนีไปทันทีวัวได้เห็นเช่นนั้นก็ใจหายวูบนึกว่าคราวนี้เสียท่าม้าซะแล้วลุกขึ้นแล้วก็วิ่งตามพรางกับร้องว่าเฮ้ยไอ้เจ้าม้าเอาฟันของข้าคืนมากลับบ้านเดี๋ยวนี้นะม้าไม่ยอมฟังเสียงคงวิ่งอ้าวต่อไปพรางก็หัวเราะขึ้นมาว่านี่ข้าจะกลับไปทำไมกันล่ะบายบายนะตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาควายก็เลยไม่มีฟันบนจนมาถึงทุกวันนี้